แกงปลานิลน้ำซุปหอมๆทำง่ายๆค่ะเครื่องแกงก็จะมีรากผักชีพริกไทยดำพอตำละเอียดแล้วก็ใส่หอมแดงกระเทียมตำต่อให้ละเอียดเลยค่ะถ้าชอบเผ็ดก็ใส่พริกสดเพิ่มนะคะตำเครื่องแกงเสร็จแล้วก็ไปทำแกงกันเลยค่ะเราใช้หม้อเทฟลอนค่ะเอาเครื่องแกงแล้วก็หมูสับติดมันลงไปผัดให้หอมเลยค่ะถ้าใช้หม้ออลูมิเนียมหรือสแตนเลสให้ใส่น้ำมันลงไปเล็กน้อยนะคะใช้ไฟอ่อนผัดจนหมูสุกเครื่องแกงก็จะหอมมากเลยนะคะแล้วก็เติมน้ำลงไปกะให้พอท่วมปลาที่เราเตรียมไว้ค่ะเร่งเป็นไฟแรงรอน้ำเดือดพอน้ำเดือดจัดก็ใส่ปลานิลลงไปแล้วก็รอน้ำเดือดอีกทีนึงปรุงรส ด้วยน้ำปลาแล้วก็เกลือชิมรสตามชอบเลยค่ะได้รสชาติที่พอใจก็ใส่ผักชีลาวลงไปรอน้ำเดือดแล้วก็ปิดไฟจะเสิร์ฟได้เลยค่ะ